ผมมาอยู่เมลเบิร์นนี่ตั้งแต่ปี 2004 ครับจบปริญญาโทที่โมนาชครับกฎหมายระหว่างประเทศครับตั้งแต่จบมหาลัยมาเนี่ยผมสอบทนายได้แล้วก็มาเป็นทนายแล้วผมก็มาเป็นเชฟทำงานเป็นดีลเลอร์ขับอูเบอร์ผมก็เคยทำงานกรรมกรผมก็ทำน้อยกว่า 5% คนที่ได้เงินเสียหมดไม่งั้นคาสิโนเจ๊งไปตั้งนานแล้วโต๊ะข้างๆทะเลาะกันคว้างของข้ามหัวดีลเลอร์ไปร้อยพ่อพันแม่เนาะบางทีเรื่องตลกของเราอาจจะไม่ตลกสำหรับบางคนอาชีพศักดิ์นี่จริงๆตอนแรกไม่ได้เคยอยู่ในหัวเลยครับแล้วก็มีทะเลาะกับที่บ้านบ้างครับอุตส่าห์จบกฎหมายมาเนาะแล้วก็จบโทด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คุยกันเป็นปีครับถ้าเกิดเราทำไม่ดีเขาก็มีด่าบ้างมีอะไรบ้าง ซึ่งก็เจอมาหมดแล้วครับเข้าใจว่าทุกคนมีความฝันนะอยากทำความฝันแต่ว่าจะมีสักกี่คนที่จะไปถึงฝั่งฝันSearching for greatness in a sea of the dying and shameless a sea of the aimless, I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.สวัสดีครับผมชื่อธันวามนทาทองครับชื่อเล่นชื่อแขกครับอายุ41ปีมีครอบครัวแล้วครับแต่งงานกับภรรยาครับผมมาอยู่เมลเบิร์นนี่ตั้งแต่ปี 2004 ครับตอนนี้เป็นซิติเซนแล้วครับได้วีซ่ามาจากการสปอนเซอร์จากการทำงานสมัยเป็นเชฟครับผมบ้านที่เมืองไทยอยู่ที่จังหวัดแพร่ครับอำเภอ2ครับผมย้ายเข้ามาเรียนที่ธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์ที่กรุงเทพครับตอนเรียนปริญญาตรีครับผมหลังจากนั้นก็ตอนที่มาอยู่ที่นี่ก็จบปริญญาโทที่โมนาชครับกฎหมายระหว่างประเทศครับตอนแรกก็ปรับตัวใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับเรามาเปลี่ยนสังคมใหม่เนาะหันไปทางไหนก็มีแต่ฝรั่งอย่างเงี้ยใช้เวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเรียนภาษาสักหน่อยหนึ่งก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้นะครับทำงานเป็นช่างศักดิ์ครับอยู่ร้านใหม่ไทยแทททูที่เมลเบิร์นนี่ครับแล้วก็ยังทำแคชชัวที่เป็นดีลเลอร์ที่คาสิโนอยู่ครับประมาณวันหนึ่งหรือ2วันต่ออาทิตย์ครับสำหรับงานศักดิ์นี่เรียกว่ามีความสุขมากครับเพราะว่าเวลาตื่นเช้ามาทำงานนี่ไม่รู้สึกว่ามาทำงานครับเหมือนมาอยู่กับเพื่อนมาทำงานที่เรารู้สึกเอนจอยนะครับโชคดีที่ว่าที่ทำงานเพื่อนๆโอเคด้วยครับเราก็เลยมีความสุขกับงานแล้วก็เวลาทำงานไปแล้วลูกค้าตอบรับชอบงานที่เราทำเราก็รู้สึกแบบดีใจงานที่เป็นดีลเลอร์ก็เวลาลูกค้าเวลาที่เขาได้เงินเราก็ดีใจกับเขาด้วยเวลาเขาเสียเงินทีเราก็รู้สึกแบบเสียดายเนาะถ้าเป็นเราคงไม่เอาเงินไปลงอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆผมไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะไปแค่แบบเอาความสนุกความตื่นเต้นแล้วก็คุณสามารถคุมตัวเองได้มีลิมิตไว้ว่าวันนี้ยอมเสีย100หรือ200คือถ้าคุณไม่เดือดร้อนมันก็โอเคครับคิดว่าอาชีพนี้เนี่ยบาปกรรมไหมครับผมแค่เป็นคนกลางนะครับถ้าคุณเสียผมก็เอาเงินคุณแต่ถ้าเกิดคุณได้ก็คุณก็ได้เงินไปก็โอเคผมว่าก็ทั้งให้ความสุขทั้งอะไรไม่น่าเกี่ยวกับบาปกับบุญครับข้อคิดคือถ้าเป็นไปได้อย่าไปเลยครับเวลาผมทำงานผมเห็นนะคนที่ได้น้อยมากเอาว่าน้อยกว่าประมาณน้อยกว่า 5% คนที่ได้เงินเสียหมดไม่งั้นคาสิโนเจ๊งไปตั้งนานแล้วเหตุการณ์แปลกๆหรอครับผัวเมียมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาผัวเสียเมียอารมณ์เสียหรือว่าเวลาเมียได้มากกว่าผัวอารมณ์เสียอย่างเงี้ยครับโต๊ะข้างๆทะเลาะกันคว้างของข้ามหัวดีลเลอร์ไปอาชีพศักดิ์นี่จริงๆตอนแรกไม่ได้เคยอยู่ในหัวเลยครับแต่ว่าเราเป็นคนชอบงานศักดิ์รอยศักดิ์อยู่แล้วตรงที่ว่าเพื่อนเราศักดิ์เนาะเราก็ไปรู้จักกับช่างหลายคนเพื่อนเราแฮงเอาท์อย่างพี่ใหม่เจ้าของร้านแล้วแกก็ชักชวนมาว่าเรามาทำงานศักดิ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วเราก็เลยลองดูแล้วก็เริ่มทำมาเรื่อยๆก็มีผลตอบรับมาลูกค้าที่เคยสักไปเขาก็กลับมาสักกับเราอยากสักกับเราอีกอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้ก็เหมือนแบบยึดเป็นอาชีพหลักครับ ประกอบอาชีพศักดิ์เนี่ยคุณเป็นคนที่วาดรูปเก่งไหมครับ
ผมเป็นคนวาดรูปไม่เก่งเลยครับก็ต้องมีการพยายามมากกว่าคนอื่นตอนเด็กๆก็ยังเคยวาดอยู่แต่ประมาณสักมัธยมปลายนี่เริ่มไม่ได้วาดแล้วอย่างที่ว่าสมัยก่อนน้อยครอบครัวถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนศิลปะนี่เขาจะสนับสนุนส่วนใหญ่เขาจะให้เราเรียนอะไรอาชีพหมออาชีพวิศวะคิดว่าพรสวรรค์หรือพรแสวงมันสำคัญกว่ากันครับจริงๆมันต้องไปคู่กันด้วยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีพรสวรรค์เลยคุณต้องใช้พรแสวงเยอะๆคุณต้องพยายามมากกว่าคนอื่นอาจจะมีกดดันช่วงไหนทุกคนต้องเจอกันหมดนะครับงานแรกๆเพราะว่ายิ่งถ้าเกิดคุณต้องทำงานบนผิวหนังคนใครๆก็อยากได้รอยสักดีๆเนาะอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราทำไม่ดีเขาก็มีด่าบ้างมีอะไรบ้างซึ่งก็เจอมาหมดแล้วครับก็ต้องพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆครับเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วครับเรียนรู้ทุกวันหาเทคนิคใหม่ทุกวันอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีก็ครั้งต่อไปลองทำอีกสักคนแรกเป็นรุ่นน้องครับตอนนี้กลับเมืองไทยไปละสักเป็นรูปม้ายูนิคอร์นเขาแฮปปี้ครับแต่เส้นยึกยือมากเลยตอนนั้นถ้ากลับไปมองแบบณจุดนี้กลับไปมองโอ้โหยึกยือมากเลยสงสารเขาเหมือนกันแต่เขาโอเคครับแฮปปี้อยู่โอเคครับมึงยังจะสักอีกเหรอฮะมึงสักอะไรข้างหลังกูเนี่ยมึงหายางลบออกเลยนะจะเริ่มต้นอาชีพสักแนะนำยังไงบ้างครับผมว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่มีโอกาสเรียนรู้ในการสักเยอะมากนะครับทั้งถ้าคุณเปิด YouTube นี่เต็ม YouTube เลยอุปกรณ์สักเดี๋ยวนี้ก็ดีมากใช้งานง่ายสีก็ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือโอกาสที่คุณจะเรียนรู้ได้เป็นช่างสักเร็วกว่านี่ถือว่ามีเยอะมากแต่ผมว่ายังไงคุณต้องมีอาจารย์มีคนสอนเรียนจากประสบการณ์เขาสามารถชี้แนะคุณได้ว่าทำอย่างนี้ถูกนะทำอย่างนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคนเราเดี๋ยวนี้ก็อย่างว่าแหละสักเสร็จปั๊บก็ยังแต่งรูปได้เนาะผมว่ายังไงคุณก็ต้องใช้วิธีเขาเรียกว่าอะไรฝรั่งเรียกว่าเป็น apprentice ครับต้องมีอาจารย์คอยสอนดีที่สุดเรียนรู้เองอยู่จากบ้านก็คอยงมเองครับอาจจะเก่งขึ้นมาก็ได้คุณอาจจะหาวิธีที่ถูกต้องอะไรเงี้ยคำทางถูกอะไรเงี้ยแต่ทางที่ดีสุดว่าต้องมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับผมอาชีพดีลเลอร์เลยก็ไม่เป็นไรครับถ้าเขาเปิดคุณก็ลองสมัครไปยังไงเขาสอนคุณทุกอย่างครับอย่างถ้าทำรูเล็ตอะไรเงี้ยสอนวิธีหมุนลูกบอลสอนวิธีคิดเงินคุณคิดเลขเร็วสอนวิธีคิดว่าทำช็อตคัททุกอย่างแล้วก็กฎระเบียบอะไรเงี้ยซึ่งคุณต้องเรียนงานคาสิโนกฎหมายมันจะค่อนข้างสตริกครับต้องไปเรียนรู้จริงไหมครับผมเคยได้ยินมาว่าคนทำงานเป็นดีลเลอร์ห้ามเข้าไปในบ่อนใช่ครับถ้าสมมุติว่าอย่างผมเนี่ยยังมีคาสิโนไลเซนส์อยู่เงี้ยในวิกตอเรียนี่ผมไม่สามารถเข้าบ่อนหรือว่าไปเล่นอะไรได้ครับถ้าคุณอยากจะเล่นคุณต้องไปรัฐอื่นความยากของอาชีพสักคืออะไรครับความยากของมันก็คือว่าผิวหนังของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับคุณจะใช้วิธีเดียวกันสักกับอีกคนหนึ่งนี่อาจจะประมาณ 60-70% อาจจะใช้ได้แต่ว่าที่เหลือเนี่ยคุณจะต้องปรับเอาตามผิวหนังครับฝรั่งก็จะผิวสักยากกว่าคนเอเชียครับผมยังไงก็ต้องปรับไปเรื่อยๆครับลูกค้าทุกคนคุณต้องปรับวิธีไปคุณสามารถเรียนเบสิกหลักวิธีทำงานได้แต่ว่าคุณจะต้องคอยปรับตลอดดังนั้นมันคือความยากครับผิวของคนผิวขาวผิวค้ำผิวเข้มคุณจะใช้วิธีลงสีเหมือนกันก็ไม่ได้อย่างลูกค้าแบบโอ้อยากได้สีสดสวยงามแต่ผิวมาคล้ำเลยอย่างเงี้ยมันยังไงมันก็ไม่สดครับมันไม่สามารถที่จะทำได้ตอนนี้คิดว่าตัวเองเก่งหรือยังครับผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งครับขนาดตอนเป็นเชฟนี่ทำงานมา10 กว่าปีผมก็ยังไม่คิดว่าเก่งพยายามพัฒนาเรื่อยๆตอนนี้ทำงานเป็นช่างสักก็พยายามพัฒนาทุกวันครับเราต้องคิดว่าพรุ่งนี้เราต้องทำให้ได้ดีกว่าเดิมอาชีพแรกที่ทำตอนมาเหยียบออสเตรเลียนี่คืออะไรครับอาชีพแรกที่ไปทำคือเป็นคิทเช่นแฮนด์เลยครับไปเสียบไก่สเต๊ะคืนแรกนี่นอนฝันเห็นไก่สเต๊ะเลยครับว่ามือนี่มีแต่กลิ่นสเต๊ะตอนนั้นก็ค่าแรงวันหนึ่งก็50นะครับผมก็ถือว่าได้เยอะนะผมโชคดีด้วยที่ว่าไม่มีแบบว่าค่าทดลองงานอะไรเขาให้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาคุณทำงานอะไรไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะคุณต้องให้ความใส่ใจกับตั้งใจครับเพราะว่าเขาจ้างคุณเขาไม่ได้คุณทำฟรีเนาะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดคุณไม่มีสกิลในนั้นมาแล้วการที่คุณเรียกร้องเงินเยอะๆในตอนแรกผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ฝึกได้ลองทำดูแล้วเป็นเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขอขึ้นเขาถ้าเกิดคุณมีความสามารถจริงๆอะไรเงี้ยยังไงเขาก็ให้ขึ้นให้คุณครับ
คิทเช่นแฮนด์จะเป็นส่วนใหญ่นะครับล้างจานทำทุกอย่างหั่นผักไปทำไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกมันดีขึ้นเผอิญมีโอกาสบางร้านเขาขาดคนที่จะทำอาหารเราก็เลยได้ทำผัดบ้างทำแกงทำองเท่เราก็รู้สึกมันก็สนุกดีแล้วโชคดีครับได้รุ่นพี่ที่รู้จักคนหนึ่งเขาบอกว่ามีร้านญี่ปุ่นกำลังจะเปิดใหม่ก็เลยไปสมัครงานแล้วก็เขาก็เต็มใจที่จะสอนตั้งแต่แรกเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะครับตอนนั้นเราก็เลยได้เริ่มเรียนพื้นฐานอาหารญี่ปุ่นทั้งหมดตั้งแต่ตอนนั้นขึ้นมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจากคิทเช่นแฮนด์เป็นเชฟทำทุกเซสชั่นนะครับหัดทำซูชิเป็นเชฟยากิโทริเป็นเชฟครัวร้อนครัวเย็นจนสุดท้ายก็ได้เป็นเฮดเชฟของร้านญี่ปุ่นครับผมว่าอาหารไทยยากที่สุดนะครับเท่าที่ทำมาเพราะว่ามันส่วนผสมมันเยอะเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่คนจริงๆมันต้องติดรสมือคนนะครับมันต้องชิมบางทีรสชาติของเราแล้วว่าอร่อยเงี้ยบางคนส่วนใหญ่อาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่อาหารญี่ปุ่นอาหารอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะมีแบบเป็นสูตรสแตนดาร์ดอยู่แล้วคุณทำยังไงมันก็ออกมาคนใครๆทำก็เหมือนกันผมสังเกตนะในตัวผมเนี่ยชาวต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ค่อยให้คุณค่ากับอาหารไทยเลยอาหารไทยเขาคิดว่าต้องถูกกว่าอาหารชาติอื่นเขาไม่พร้อมที่จะจ่ายราคาสูงเท่ากับอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารฝรั่งครับทำไมถึงทำกับฉันได้ในความคิดของผมนะครับผมว่ามันอยู่ที่คนทำอาหารออกมาด้วยมันควรที่จะต้องปรับปรุงในเรื่องการสร้างสตอรี่ของอาหารออกมานะครับตอนนี้เริ่มหลายร้านผมก็เริ่มเห็นว่าเนี่ยอย่างอาหารผัดกะเพราอันเนี้ยให้คุณค่ามันว่าเนี่ยมีไก่อันนี้ออริจินอลมันมาจากไหนไก่มันเป็นไก่ฟรีแลนซ์นะเป็นอะไรเงี้ยในการเพิ่มมูลค่าอาหารของคุณหรือว่าผักเบซิลอย่างเงี้ยปลูกออร์แกนิกนะอะไรเงี้ยคุณสามารถเพิ่มมูลค่าของอาหารคุณได้จากตรงนั้นแล้วก็การ presentation อาหารด้วยอะไรเงี้ยครับคือผมว่าถ้าคุณต้องการที่จะทำให้มันเพิ่มมูลค่ามากขึ้นคุณต้องทำการบ้านมากขึ้นมากกว่านี้ครับมีเรื่องฮาๆตอนทำร้านอาหารไทยนะครับหรือร้านอาหารเรื่องฮาเยอะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล่นกันอยู่ในร้านถามว่ามีคนเอาเงินมา5 ล้านมากองให้ท่านตรงหน้าเนี่ยถามว่าท่านเอาไหม ไม่เอาจริงๆในร้านถ้าทำร้านอาหารไทยมันก็ดีตรงที่ว่าในครัวก็เป็นคนไทยหมดเนาะแบ็กกราวด์คนเราส่วนใหญ่มันก็จะมาอยู่ใกล้เคียงกันทุกคนรู้หมดเล่นตลกโปกฮาอะไรกันได้แต่เวลาคุณอยู่ในครัวของต่างชาติเนี่ยเวลามีหลายๆคนจากหลายๆที่มาร้อยพ่อพันแม่เนาะบางทีเรื่องตลกของเราอาจจะไม่ตลกสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางเรื่องอาจจะเป็นกลายเป็นว่าอาจจะเสียมารยาทสำหรับเขาโดยเฉพาะถ้าคนญี่ปุ่นอย่างนี้เวลาทำงานเขาจะมีความแบบตั้งใจมากคุณต้องทำงานคือทำงานเวลาแบบพักคุณจะเล่นก็โอเคเรื่องปกติผมว่าร้านอาหารไทยมันมีความเป็นกันเองมากกว่าแต่ถ้าคุณอยากอยู่โปรเฟชชั่นอลคุณก็ต้องลองย้ายอย่างอื่นดูแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายความว่าครัวไทยจะไม่โปรเฟชชั่นอลนะครับบางที่เขาก็ที่เขาตั้งใจจริงๆมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยเรียนจบกฎหมายปริญญาโทมาที่บ้านคิดยังไงครับอยู่ดีๆทำไมคุณไม่ไปทำสายอาชีพที่คุณเรียนมาจริงๆที่บ้านก็ไม่ค่อยสนับสนุนนะครับให้มาทำเชฟเท่าไหร่ก็มีทะเลาะกับที่บ้านบ้างครับแต่คุณแม่นี่โอเคยังไงก็สนับสนุนแต่คุณพ่อนี่ท่านไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่เพราะว่าอุตส่าห์จบกฎหมายมาเนาะแล้วก็จบโทด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ไปทำงานตามสายนั้นแกก็ไม่คุยกันเป็นปีครับพอเริ่มอาชีพสั่งนี้ไม่ยิ่งด่าอะไรครับเผอิญคุณพ่อเสียไปแล้วครับในการที่คนจะเริ่มต้นอาชีพสักอย่างอย่างเงี้ยคุณคิดว่าเขาทำในสิ่งที่รักหรือว่าสิ่งที่ได้เงินมันจะดีกว่ากันครับสำหรับผมนะมันควรที่จะไปด้วยกันได้เนาะคนเราจะบอกว่าทำงานสิ่งที่รักมันอยู่ที่เขาเรียกว่ายังไงอยู่ที่ว่าคุณมีความที่จะต้องรับผิดชอบอะไรเยอะหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณเริ่มจากงานในสิ่งที่คุณรักมันก็จะเหมือนแฮปปี้ทุกวันถ้าคุณทำงานในสิ่งที่รักแล้วสิ่งที่รักสามารถทำให้ครอบครัวคุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นมันก็ถือว่าเป็นข้อดีใช่ไหมครับมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนมันมีความจำเป็นในส่วนไหนมากกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีจำเป็นเรื่องเงินคุณก็อาจจะต้องดูเรื่องเงินก่อนแล้วก็ความรักความชอบอาจจะมาทีหลังแต่ว่าถ้าคุณโชคดีไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีได้ทำงานในที่คุณชอบที่คุณรักแล้วก็ได้เงินด้วยมันก็ถือว่าเหมือนถูกหวยครับมีความคิดเห็นยังไงครับถ้าเด็กคนหนึ่งเนี่ยอยากจะเลิกเรียนเลยเพื่อมาทำสิ่งที่ชอบอย่างเดียวสำหรับผมยังไงคุณควรจะเรียนในส่วนพื้นฐานมาให้มันเรียบร้อยก่อนคนเรายิ่ง
ยิ่งเรียนรู้เยอะๆยิ่งมันมีทำให้คุณมีโอกาสหลายๆทางเนาะชีวิตคนเรามันไม่ใช่แบบมันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงบางคนอาจจะแวะข้างทางบ้างตกไหลทางบ้างแล้วค่อยกลับมาเดินตรงเส้นตรงกลางใหม่อะไรแบบเนี้ยดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ไปเรียนแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปทำงานสิ่งที่คุณชอบแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะซัพพอร์ตครอบครัวหรือซัพพอร์ตตัวคุณเองอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วคุณจะกลับไปเรียนอย่างเงี้ยบางทีมันจะเสียเวลาเนาะผมว่ายังไงคุณเรียนจบพื้นฐานให้ได้ก่อนจบม.6 ก็ได้จบปวชก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปทำสิ่งที่คุณรักก็ได้หรือคุณจะทำสิ่งที่คุณรักควบคู่กันไปด้วยก็ได้เข้าใจว่าทุกคนมีความฝันนะอยากทำความฝันแต่ว่าจะมีสักกี่คนที่จะไปถึงฝั่งฝันผมขอบทสรุปเลยนะครับเรียนมหาลัยให้อะไรกับชีวิตมั้งที่ได้นี่ความรู้ได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าคุณจะเอาไปใช้หรือเปล่านี่มันอยู่อีกเรื่องนึงเพื่อนผมหลายคนก็ไม่ทำสายกฎหมายนะฮะแต่ว่าสิ่งที่คุณได้คือสังคมคอนเน็กชันไอ้ตรงจุดนั้นอ่ะในชีวิตจริงอ่ะคุณจะสามารถใช้ได้ครับผมได้ยินเด็กสมัยเนี่ยเขาคิดว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมดแม่งกูจะไปเป็นยูทูบเบอร์กูจะไปเป็นกูจะทำอะไรก็ได้คิดว่าง่ายๆมีอะไรเตือนใจเขาไหมครับอย่างว่าเด็กเดี๋ยวนี้น่าจะดูประมาณแบบว่าดูคนที่ประสบความสำเร็จเป็นจุดแรกแต่ว่าเขาไม่เคยดูว่ากว่าที่คนนั้นจะประสบความสำเร็จนี่เขาทำผิดพลาดอะไรมาบ้างเขาต้องเจออะไรหนักอะไรมาบ้างผมว่าทุกคนน่ะกว่าจะประสบความสำเร็จอะคุณล้มแล้วลุกอีกล้มแล้วลุกอีกไม่รู้กี่รอบเอาจริงผมทำอาชีพมาเยอะมากเลยนะตั้งแต่จบมหาลัยมาเนี่ยผมสอบทนายได้แต่ผมแล้วก็ไปเป็นทนายแล้วผมก็มาเป็นเชฟทำงานเป็นดีลเลอร์ขับอูเบอร์ผมก็เคยทำงานกรรมกรผมก็ทำแล้ววันนี้ผมก็ทำช่างศักดิ์เป็นงานหลักคือกว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ชีวิตมันไม่ได้เป็นเส้นตรงอ่ะผมว่าคุณควรที่จะลองทำหลายๆอย่างดูจะดีที่สุดครับผมชอบคนประเภทไหนมากที่สุดครับทำอย่างเดียวไม่พูดโม้ด้วยทำด้วยไม่ทำแม่งเลย จริงๆผมเป็นคนชอบทั้งทำทั้งพูดหรือไม่ก็คือทำอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องพูดก็ได้ก็คือผมดูคนที่การกระทำมากกว่าคำพูดคนเรามันออกจากปากมายังไงก็ได้แต่การกระทำมันสื่อว่าสิ่งที่เขาคิดจริงๆมันคืออะไรไม่คิดอยากจะเป็นทนายเลยครับผมเคยไปทำงานเป็นผู้ช่วยทนายนะครับมาปีหนึ่งมันไม่ใช่ตัวเราอะครับมันไม่ใช่ตัวเราเพราะว่าเด็กที่เมืองไทยสมัยก่อนนี่ก็อย่างว่านะพอเราจบม.6 แล้วสอบอะไรได้เราก็เรียนไปอะเราไม่รู้ว่าเราชอบจริงหรือเปล่าใช่ไหมฮะเราก็เรียนไปเรียนจบแต่พอมาทำงานจริงแล้วมันไม่ใช่ตัวเราก็หาหนทางอื่นดีกว่าพอหลังจากจบปริญญาโทแล้วก็กลับไปเมืองไทยประมาณ 5-6 เดือนเนาะไปบวชแล้วก็กลับมาใหม่มาเริ่มเรียนคุกเคอรี่แล้วก็เริ่มเป็นเชฟมีช่วงนั้นที่ว่าทางออสเตรเลียเขาเอาอาชีพเชฟออกจากการสมัครpermanent resident ถ้าเกิดคุณอยากสมัคร permanent resident คุณต้องมีคนสปอนเซอร์ชิพเราดังนั้นก็ต้องตั้งใจทำงานเชฟมากเลยเพื่อที่จะหาคนสปอนเซอร์แล้วก็โชคดีได้ร้านญี่ปุ่นนั่นแหละครับทำงานแล้วก็สปอนเซอร์เราจนเราได้ permanent resident มาครับผมในอนาคตมีแผนที่จะกลับไปอยู่เมืองไทยถาวรไหมครับณตอนนี้ณวันนี้ไม่มีความรู้สึกว่าจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยครับตอนนี้ความรู้สึกอยู่ที่นี่เป็นบ้านไปแล้วเวลากลับไปเมืองไทยเรารู้สึกเหมือนแบบกลับไปเที่ยวพักผ่อนมากกว่าแล้วเราก็มีบ้านมีอะไรสังคมเราก็อยู่ที่นี่เพื่อนทำงานอยู่ที่นี่หมดนะครับผมวันหยุดชอบทำอะไรครับถ้ามีโอกาสก็จะไปวัดครับไปวัดไทยแล้วก็ไปขับรถริมหาดกับแฟนไม่มีคำว่าบังเอิญในทางพระพุทธศาสนามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับสำหรับผมว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความบังเอิญนะฮะผมเชื่อเรื่องกรรมแต่ไม่ได้คิดว่าเกี่ยวกับเรื่องกรรมของชาติที่แล้วผมไม่เชื่อในชาติที่แล้วกับชาติหน้าแต่ผมเชื่อว่าคนเรามันเกิดจากกรรมจริงคุณทำอะไรไว้ผลแห่งกรรมนั้นมันก็จะสนองคุณในชาตินี้แหละคุณทำกรรมดีมาผลดีมันก็จะตอบแทนคุณสักวันหนึ่งคุณทำกรรมไม่ดีเดี๋ยวคุณก็ต้องได้รับผลของมันชอบอะไรประเทศนี้มั้งครับผมว่าประเทศนี้ดีตรงที่ว่าการให้โอกาสคนเสมอภาคกันทุกคนมีโอกาสเท่าๆกันในไปถึงจุดที่คุณหวังไว้ในเมืองไทยเนี่ยบางทีบางเรื่องคุณอาจจะต้องใช้เส้นสายคนไทยเรียกเส้นสายหรือฝรั่งเรียกคอนเน็กชันในการจะทำอะไรหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าคุณจะติดต่อกับราชการหรือว่า
ติดต่อกับบริษัทห้างร้านเอกชนถ้าเกิดว่าคุณมีคนรู้จักมีอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะดูง่ายไปหมดแต่ว่าที่เนี่ยเขาให้โอกาสคุณเท่ากันไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามความสามารถของคุณน่ะผมถึงชอบที่จุดเนี้ยงั้นผมขอถามนิดนึงครับบางคนบอกว่าอ๋อที่มึงได้ดีกับกูเนี่ยเพราะมึงเกิดมาบ้านมึงรวยนี่มึงมีโอกาสมากกว่ากูนี่คิดเห็นไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คือเอาง่ายๆได้ว่าคนเราต้นทุนชีวิตมันไม่เท่ากันใช่ไหมเขาสามารถเริ่มทำได้ก่อนมันก็มีโอกาสจะสำเร็จก่อนแต่มันไม่ได้ตายตัวว่าคุณจะสำเร็จหรือเปล่านะครับแต่คือคุณมีโอกาสได้เริ่มก่อนมันแค่ว่าต้นทุนเขาดีกว่าคุณแค่นั้นแหละถ้าคุณอยากจะดีกว่าเขาคุณก็ต้องพยายามมากขึ้นคนเรามันผมว่าความพยายามสำคัญที่สุดนะครับมีต้นทุนดีกว่าแต่ถ้าโชคเขาไม่ดีเขาก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ถ้าคุณต้นทุนน้อยกว่าแต่คุณโชคดีกว่าคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ก็ได้คิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันมาด้วยโชคหรือความพยายามครับผมว่ามันมาด้วยกันนะผมไม่เรียกว่าโชคอะสำหรับผมเขาเรียกว่าจังหวะและโอกาสถ้าเกิดคุณมันเข้าจังหวะโอกาสที่มันถูกต้องอะซึ่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะจังหวะนั้นอะณจุดๆนั้นอะคนเราเหมือนแบบวันหนึ่งถ้าเกิดคุณก้าวเท้าออกมาจากรถไฟอย่างเงี้ยคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยชีวิตคุณเปลี่ยนละถูกไหมดังนั้นจังหวะโอกาสถ้าเกิดจังหวะมันได้พอดีอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ไปได้ด้วยดีแค่นั้นเองมีสถานที่ที่ชอบที่สุดที่นี่ไหมครับคิดอะไรไม่ออกผมก็ไปขับรถริมทะเลครับไม่ก็ไป Great Ocean Road ขับรถไปเลาะชายฝั่งไปบรรยากาศสวยๆชมวิวไปแค่นั้นก็โอเคแล้วหาคาเฟ่กินกาแฟดีๆกินแฮปปี้ละไปเช้าเย็นกลับมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรที่เคยเจอในออสเตรเลียไหมครับเหตุการณ์แปลกๆเหรอครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบว่าเป็นคนไร้บ้านนะครับก็มาแบบมาขอเงินขออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีบอกโอ้ยดูแต่งตัวเด็กกูหน้าตากูดูมีเงินมากเลยเหรอเคยโดนโกงหรือหลอกลวงที่นี่ไหมครับจะเรียกว่าโกงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเรียกว่าเรียกเงินมากกว่าปกติดีกว่าเป็นเหมือนทนายหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอเจนต์อย่างเงี้ยเหรอเหมือนแบบว่าเขาช่วยเราได้นะให้เราเป็นคนที่ได้นะต้องเอาเงินไปให้เขาตอนนั้นก็ประมาณ 3-4 พันเหรียญอะไรครับเหมือนแบบเป็นค่าทนายของเขาค่าดำเนินเรื่องอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาความรักคืออะไรครับณวันนี้ผมคิดความรักก็คือความรู้สึกดีที่ให้กับใครคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาได้ดีมีความสุขแค่นั้นผมก็แฮปปี้แล้วครับนั่นคือความรักบางคนบอกว่าหางานเมืองนอกยากมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผมว่างานที่นี่อ่ะยังไงมันมีเยอะมากกว่านะอยู่ที่ว่าคุณเลือกงานหรือเปล่าถ้าคุณไม่เลือกงานอ่ะคุณมีงานทำอยู่แล้วแหละผมมาแรกๆผมทำทุกอย่างงานคิทเช่นแฮนด์เหรอทำงานขนของเหรอทำงานทำความสะอาดเหรอผมทำหมดแล้วคุณตื่นตั้งแต่เช้าตี 4 ตี 5มาไปเปิดร้านในตลาดอย่างเงี้ยแล้วคุณไปเรียนต่อเรียนแป๊บๆนึงตอนบ่ายคุณเข้าไปทำงานร้านอาหารกลางวันเงี้ยทำงานเสร็จต่อไปทำงานต่ออีกร้านตอนเย็นกลางคืนต่อไปล้างแก้วต่อเงี้ยตี 2 ตี 3เงี้ยมันอยู่ที่คุณอ่ะคุณเลือกงานหรือเปล่าถ้าคุณอยู่ประเทศเนี้ยถ้าคุณไม่เลือกงานยังไงคุณก็อยู่รอดแล้วเงินที่คุณได้ยังไงก็พอเลี้ยงตัวคุณเลี้ยงครอบครัวอะไรยังได้เลยถ้าเกิดคุณขยันนะถ้าคุณเลือกงานต่อให้คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ไม่มีงานทำหรอกอยู่เมืองนอกเก็บเงินยากไหมครับมันอยู่ที่คุณนะครับเพราะว่าตัวคุณเองมีกิเลสมากขนาดไหนอ่ะถ้าเกิดคุณสามารถคุมกิเลสในตัวเองได้คุณก็มีเงินเก็บเยอะผมนอนวันหนึ่งผมแทบไม่ได้ใช้อะไรอ่ะผมใช้แค่กินอาหารค่าเดินทางแค่นั้นเองครับค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตของเมืองนอกแตกต่างจากเมืองไทยเยอะไหมครับถ้าเทียบกับกรุงเทพผมว่าเดี๋ยวนี้กรุงเทพน่าจะสูงกว่าด้วยซ้ำมั้งถ้าเทียบกับรายได้กับรายจ่ายของคุณอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่ผมว่ารายได้กับรายจ่ายยังมีความสัมพันธ์มากกว่าคุณสามารถใช้ชีวิตที่มีคุณภาพได้ทานอาหารดีๆมีเงินเก็บมีสิ่งที่คุณอยากได้มีรถมีบ้านในขณะที่ถ้าเกิดคุณยังอยู่กรุงเทพงานของคุณอาจจะแบบว่าไม่สามารถที่จะซัพพอร์ตครอบครัวคุณได้ครับเคยมีเหตุการณ์อะไรประทับใจมากๆไหมครับที่นี่10 กว่าปีแล้วตอนนั้นยังทำงานเป็นคิทเช่นแฮนด์อยู่เนาะแล้วก็เผอิญไม่สบายครับไม่สามารถแบบจะเดินออกไปข้างนอกบ้านได้โชคดีว่ามีรุ่นพี่ที่ร้านแกก็คอยเอาข้าวน้ำมาส่งให้ครับก็รู้สึกประทับใจแกตอนนั้นนะครับอยู่เมืองนอกให้ประสบการณ์อะไรกับชีวิตบ้างครับคุณจะต้องสู้ด้วยตัวเองอ่ะแน่นอนเลยเพราะว่าคุณมาที่นี่คุณยิ่งที่เป็นตอนแรกๆเนี่ยคุณไม่รู้จักใครเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะ
จะทำอะไรคุณต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุดนะครับแต่เผอิญว่าโชคดีผมออกมาอยู่เองแบบอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่หอเองตั้งแต่อายุ12ก็เลยปรับตัวได้ง่ายหน่อยสำหรับบางคนอาจจะแปลกๆบ้างที่แบบว่าไม่มีคอยพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องคอยซัพพอร์ตอะไรเงี้ยอาจจะยากนิดนึงเมืองไทยหรือเมืองนอกดีกว่ากันในความคิดเห็นของคุณครับมันมีข้อดีแตกต่างกันนะครับถ้าอย่างเมืองไทยอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ในเรื่องอาหารการกินมันก็ถูกปากกว่าแต่ถ้าอย่างแบบว่าพูดถึงสังคมโดยทั่วไปผมชอบที่นี่มากกว่าคนไม่ค่อยยุ่งกันเท่าไหร่ดีมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าไม่ค่อยมีคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอะว่างั้นเถอะเคยได้ยินไหมครับว่าเวลาคนมาอยู่เมืองนอกคนไทยมักจะเกลียดอิจฉาอะไรกันเองคุณอยากจะให้ข้อคิดอะไรกับพวกเขาบ้างครับผมคิดว่าคนเรายิ่งถ้าเป็นคนไทยด้วยกันอย่างเงี้ยมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอ่ะควรที่จะช่วยเหลือกันซัพพอร์ตกันมากกว่าที่จะคอยไปขัดแข้งขัดขากันอะไรเงี้ยมาทะเลาะกันเองเนี้ยผมว่ามันดูตลกอ่ะคนถ้าดูอย่างคนจีนอ่ะผมว่าส่วนใหญ่เขาจะช่วยเหลือกันนะไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนคุณจะสังเกตเห็นว่ามีไชน่าทาวน์อ่ะเกือบอยู่ทุกที่เลยแต่คุณดูดิคำว่าไทยทาวน์เหรอมีสักกี่ที่บนโลกนี้มันแสดงให้เห็นว่าคนไทยจริงๆแล้วไม่ค่อยสามัคคีกันสักเท่าไหร่คิดถึงเมืองไทยไหมครับผมคิดถึงตลอดนะยังไงมันก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเหงาคิดถึงบ้านทำยังไงครับก็แค่เปิดรูปขึ้นมาดูครับแค่นั้นเองดูหนังไทยช่วยได้คุณมีจุดเปลี่ยนหรือเหตุการณ์สำคัญอะไรในชีวิตที่ทำให้คุณเป็นตัวคุณในทุกวันนี้ไหมครับมันไม่มีจุดเปลี่ยนแบบพลิกผันอะผมว่าสำหรับตัวผมเองอะมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะลองทำตรงนู้นลองทำตรงนี้ทำแล้วคุณไปเจอคนนี้แนะนำคุณไปทำอีกอย่างหนึ่งเลยมันค่อนข้างไปเป็นเรื่อยๆเป็นสเต็ปอยู่ที่ว่าตัวคุณไปอยู่ตรงจุดไหนอะสังคมมันก็จะเปลี่ยนคุณไปแค่นั้นเองนะอย่างนี้คุณเชื่อไหมครับที่เขาบอกว่าถ้าเราเอาตัวเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีคนดีๆคนที่เก่งเราก็จะเป็นคนแบบนั้นถูกต้องครับถ้าเกิดคุณไปอยู่ในกลุ่มคนที่ชอบติฉินนินทาการที่คุณจะเข้าไปอยู่กับเขาอ่ะคุณก็ต้องไปติฉินนินทาคนอื่นใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นคุณก็ต้องเอาตัวคุณไปอยู่ในสังคมที่คนเขาคิดดีทำดีอ่ะคนคิดดีทำดีคุณก็อยู่กับเขาได้ถ้าเกิดคุณไปทำตัวแตกต่างเขาคุณก็อยู่กับกลุ่มเขาไม่ได้ถูกไหมล่ะถ้าเกิดคุณอยากจะดีขึ้นอยากเก่งอยากรวยคุณก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้นได้เรียนรู้ว่าเขาทำยังไงเขาถึงจะเป็นอย่างนั้นได้ใช่ไหมครับถ้ามีไทม์แมชชีนย้อนกลับไปในอดีตได้อยากจะกลับไปแก้เรื่องอะไรไหมครับผมไม่เคยมีอะไรที่อยากจะกลับไปแก้ไขในชีวิตคิดดีแล้วทุกอย่างแล้วในการที่จะก้าวในทุกสเต็ปของชีวิตมองอนาคตของตัวเองในอีก10 20 30 ปีข้างหน้าไว้ว่ายังไงครับผมคิดว่า10 ปี20 ปีผมก็น่าจะยังทำงานสักอยู่นะเพราะตอนนี้ก็ยังแฮปปี้ดีอยู่ถ้ายังทำไหวมือยังทำได้ก็คงทำอาจจะทำงานศิลปะอย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะแบบปั้นหม้อวาดรูปในเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มีคติในการดำรงชีวิตไหมครับผมมีคติอย่างหนึ่งเพราะว่าพ่อเคยสอนไว้นะบอกคำว่าพรุ่งนี้ก็สายเสียแล้วก็คือทำอะไรคุณอยากคิดจะทำอะไรรีบทำเลยเพราะว่าเกิดคุณไปรอทำพรุ่งนี้บางทีมันสายไปแล้วล่ะมันไม่ทันแล้วคิดได้ทำได้ก็ทำเลยคิดก็ลงมือทำเลยไม่ต้องรอฝากอะไรถึงคนที่มาอยู่ต่างประเทศหน่อยครับผมว่าถ้ากดคนมาอยู่ใหม่แรกๆนะครับตอนนี้คุณไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรเลยเงี้ยมาอยู่คนเดียวคุณต้องสู้ทำทุกอย่างแหละเขาให้คุณทำอะไรคุณก็ต้องทำเพื่อให้ความอยู่รอดก่อนหลังจากนั้นอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างหรือทำในสิ่งที่คุณชอบรอจนณวันนั้นก่อนฝากอะไรถึงคนทางบ้านหรือทางครอบครัวนะครับเป็นภาษาเหนือก็ได้ก็คิดถึงแม่เนาะก็ปีนี้ก็น่าจะได้กลับไปยำของละนี่นะถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะป้าไม้แอลเนาะปีนี้นี่คิดถึงลาบคิดถึงแกงฮังเลIn a place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily, it's how I pass time, no opinions safely, it's how I understand what I want in this place, see, cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna